สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกซอกมุมของจิตใจวันนี้อยู่กับผมพี่นนท์และน้องฟ้าเช่นเคยครับสวัสดีค่ะพี่นนท์และสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะคะวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันฟ้าเชื่อว่าต้องโดนใจใครหลายคนแน่นอนโดยเฉพาะในยุคที่เราเชื่อมต่อกันตลอดเวลาแบบนี้นั่นคือเรื่องของการดองแชทหรือการที่เราเห็นข้อความแล้วแต่เลือกที่จะยังไม่ตอบหรือตอบช้ามากทั้งที่มือถือก็อยู่ในมือแท้ใช่ครับหลายคนอาจจะรู้สึกผิดเวลาทำแบบนี้หรือบางคนอาจจะโดนเพื่อนโดนแฟนบ่นว่าทำไมเห็นและไม่ตอบจนกลายเป็นความเครียดสะสมแต่รู้นี่ครับว่าในมุมของจิตวิทยาด้านมืดและลึกซึ้งพฤติกรรมนี้มักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความเฉื่อยชาหรือความไม่ใส่ใจแต่ความจริงแล้วมันคือจุดแข็งและเป็นวิธีการปกป้องอาณาเขตทางจิตใจที่ทรงพลังมากๆอย่างหนึ่งเลยล่ะครับฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะพี่นนท์จากที่เคยรู้สึกผิดกลายเป็นว่ามันคือจุดแข็งเหรอคะงั้นวันนี้เราลองมาแกะรอยกันดีกว่าค่ะว่า5เกมจิตใจหรือเหตุผลลึกๆที่ซ่อนอยู่หลังการตอบช้านั้นมีอะไรบ้างเผื่อว่าใครที่กำลังโดนกดดันเรื่องนี้อยู่จะได้มองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับน้องฟ้าข้อนี้สำคัญมากคือเรื่องของการครอบครองอำนาจเหนือเวลาของตัวเองในทางจิตวิทยามีแนวคิดหนึ่งที่เรียกว่า autonomy หรือความเป็นอิสระส่วนบุคคลครับการที่คุณเห็นแชทแล้วไม่ตอบทันทีมันคือการส่งสัญญาณให้โลกรู้ว่าคุณไม่ใช่ทาสของเทคโนโลยีและคุณคือผู้กำหนดว่าใครจะเข้าถึงตัวคุณได้ตอนไหนลองนึกภาพตามนะครับถ้าใครทักมาแล้วคุณตอบภายใน3วินาทีทุกครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนอื่นจะเริ่มคาดหวังว่าคุณต้องสแตนด์บายให้เขาตลอด24ชั่วโมงจริงค่ะพี่นนท์พอเราตอบเร็วบ่อยๆเข้าพอครั้งไหนเราตอบช้าแค่นิดเดียวกลายเป็นว่าเราโดนโกรธเฉยเลยทั้งที่จริงๆแล้วเราแค่ไปเข้าห้องน้ำหรือทานข้าวการเลือกตอบช้าจริงเหมือนการวางบรรทัดฐานใหม่ว่าพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ของฉันและฉันจะเปิดประตูรับแขกเมื่อฉันพร้อมเท่านั้นมันไม่ใช่การเสียมารยาทแต่มันคือการรักษาขอบเขตที่แข็งแกร่งค่ะถูกต้องครับมันคือการสร้าง value ให้กับเวลาของคุณเองมาต่อกันที่ข้อที่2ครับคือการประมวลผลทางอารมณ์เพื่อการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพสูงสุดงานวิจัยด้านจิตวิทยาบุคลิกภาพพบว่าคนที่ชอบทิ้งระยะเวลาในการตอบมักจะเป็นกลุ่มที่มีความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ ในด้านการควบคุมตัวเองสูงเพราะพวกเขาเลือกที่จะไม่ใช้สัญชาตญาณตอบโต้แต่ใช้การคิดเชิงวิเคราะห์แทนครับอ๋อเหมือนกับการที่เราได้รับข้อความที่อาจจะทำให้เราหงุดหงิดหรือข้อความสำคัญมากๆแล้วเราเลือกที่จะยังไม่พิมพ์ตอบทันทีเพราะกลัวว่าอารมณ์ในตอนนั้นจะทำให้คำพูดเราดูไม่ดีใช่ไหมคะแม่นยำครับน้องฟ้าการนิ่งสงบเพื่อรอให้อารมณ์ตกตะกอนก่อนตอบคือการเล่นเกมจิตใจกับตัวเองเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดตัวอย่างเช่นถ้าหัวหน้าทักมาตำหนิงานในเวลาเลิกงานคนที่ตอบทันทีอาจจะตอบด้วยความน้อยใจหรือประชดประชันแต่คนที่ดองไว้ก่อนจนเช้าวันรุ่งขึ้นเขาจะมีสติและเลือกใช้คำพูดที่ดูเป็นมืออาชีพมากกว่ามากนี่ไม่ใช่การหลบหนีนะครับมันคือการวางกลยุทธ์เพื่อให้ความสัมพันธ์ยืนยาวโหฟังแล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยค่ะต่อไปข้อที่3แล้วค่ะพี่นนท์เห็นว่ามีเรื่องของความลึกลับที่สร้างเสน่ห์ด้วยใช่ไหมคะใช่ครับน้องฟ้าในจิตวิทยาด้านมืดมีกฎข้อหนึ่งคือกฎแห่งความขาดแคลนหรือ scarcity principle อะไรที่ได้มาง่ายเกินไปมักจะถูกลดทอนคุณค่าลงโดยไม่รู้ตัวการที่คุณตอบชัดช้าบ้างมันสร้างพื้นที่ว่างที่เรียกว่า mystery หรือความลึกลับครับมันทำให้คนอีกฝั่งเริ่มตั้งคำถามว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่คุณกำลังยุ่งกับเรื่องที่สำคัญกว่าเขาหรือเปล่าฟังดูเหมือนการดึงเกมเลยนะคะเนี่ยแต่มันคือความจริงในชีวิตประจำวันเลยค่ะอย่างเวลาที่เราจีบกันใหม่ๆหรือแม้แต่คุยกับเพื่อนถ้าเราเป็นฝ่ายรอและคาดหวังมันจะเกิดแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เรานึกถึงเขาตลอดเวลาการตอบช้าในมุมนี้จึงเป็นการสร้างอำนาจต่อรองทางจิตใจทำให้คนอื่นรู้สึกว่าการได้คุยกับคุณคือการรางวัลไม่ใช่ของตายใช่ครับแต่มันต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอดีนะไม่ใช่หายไปเป็นอาทิตย์ มาถึงข้อที่4ครับคือเรื่องของการรักษาพลังงานของโซเชียลแบตเตอรี่สังคมทุกวันนี้เราถูกบังคับให้เป็น extrovert ตลอดเวลาผ่านหน้าจองานวิจัยชี้ให้เห็นว่าการแจ้งเตือนแชทแต่ละครั้งมันกระตุ้นฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียดให้พุ่งสูงขึ้นการที่คุณเห็นแล้วไม่ตอบคือการที่จิตใต้สำนึกของคุณกำลังบอกว่าตอนนี้พลังงานฉันเหลือ 5% ฉันต้องชาร์จแบตให้ตัวเองก่อนที่จะไปดูแลความรู้สึกคนอื่นข้อนี้โดนใจชาว introvert แน่นอนค่ะ
บางทีเราไม่ได้โกรธใครเรายังรักเพื่อนทุกคนเหมือนเดิมแต่แค่ตอนนั้นการพิมพ์คำว่าโอเคมันใช้พลังงานเหมือนการไปวิ่งมาราธอนเลยค่ะการที่เราเลือกตอบช้าจึงเป็นการให้เกียรติสุขภาพจิตของตัวเองเพื่อที่ว่าเมื่อเราพร้อมตอบเราจะได้มอบตัวตนที่สดใสและจริงใจให้กับผู้ส่งข้อความคนนั้นจริงๆค่ะดีมากครับน้องฟ้าการรักตัวเองเริ่มต้นจากการกล้าที่จะปฏิเสธความคาดหวังของคนอื่นในเวลาที่เราไม่ไหวและข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ครับคือการฝึกฝนความอดทนและการสังเกตสถานการณ์การตอบช้าช่วยให้คุณมีเวลาสังเกตความกระวนกระวายของอีกฝ่ายได้ครับในแง่จิตวิทยาด้านมืดบางครั้งเราดึงเกมเพื่อดูว่าอีกฝ่ายมีความอดทนแค่ไหนหรือเขาจะเผยตัวตนออกมาอย่างไรเมื่อไม่ดั้งใจในทันทีอ๋อเหมือนกับการคัดกรองคนไปในตัวด้วยใช่ไหมคะพี่นนท์ถ้าใครบางคนระเบิดอารมณ์ใส่เราเพียงเพราะเราไม่ตอบแชทภายใน10 นาทีนั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าคนคนนี้มีความต้องการควบคุมสูงหรือมีบุคลิกภาพแบบยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางถูกต้องที่สุดครับการตอบช้าจึงเป็นเหมือนกระจกสะท้อนตัวตนของคนรอบข้างได้ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยล่ะครับสรุปแล้วนะครับคุณผู้ฟังการที่คุณตอบแชทช้าทั้งที่คุณเห็นแล้วมันไม่ใช่ความผิดมันไม่ใช่ความขี้เกียจแต่มันคือศิลปะในการใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลมันคือการยืนหยัดเพื่ออิสรภาพของเวลาการไตร่ตรองเพื่อความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและการรักษาวิญญาณของคุณไม่ให้ถูกกัดกินโดยความเร่งรีบที่ไร้ความหมายฟังพี่นนท์แล้วฟ้าเชื่อว่าหลายคนคงจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกนะคะความจริงแล้วตัวตนของคุณมีคุณค่ามากเกินกว่าจะถูกตัดสินด้วยความเร็วของนิ้วมือที่จิ้มคีย์บอร์ดค่ะอย่าปล่อยให้เสียงแจ้งเตือนมาบงการความสุขของคุณถ้าวันนี้ยังไม่พร้อมตอบก็แค่ยิ้มให้ข้อความนั้นแล้ววางมือถือลงไปใช้ชีวิตในโลกความจริงก่อนแล้วค่อยกลับมาตอบเมื่อหัวใจคุณพร้อมนะคะสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่เข้าใจง่ายและให้พลังใจแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกอินไซต์ทางจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับและถ้าใครมีประสบการณ์เรื่องการดองแชทหรือมีวิธีจัดการกับความรู้สึกเวลาตอบช้ายังไงลองคอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้นะคะฟ้ากับพี่นนท์จะตามไปอ่านแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ